เยลลี่กินนมแม่ล้วนค่ะเข้าเต้าสลับกับดูดจากขวดนะคะอันนี้ก็เป็นสต๊อกน้ำนมที่มามีเพิ่งเริ่มทำนะคะเพราะว่าเดือนหน้าแพลนจะกลับเชียงใหม่นะคะก็ต้องมีสต๊อกน้ำนมไว้นิดนึงนะปกติป๊อบเลี้ยงเองอยู่แล้ว24ชั่วโมงนะคะส่วนมากก็ดูดเต้าค่ะน้อยครั้งที่จะดูดขวดนะคะก็เลยไม่ได้เน้นทำสต๊อกนะคะแต่เพิ่งเริ่มทำใดๆนี่ของวันนี้นะคะของเมื่อวานประมาณนี้ค่ะถุงเก็บน้ำนมต้องมีคนถามแน่เลยของบูสต้านะคะน่ารักมากลายวินนี่เดอะพูลนะคะนี่ถ้าไม่ได้ไปไหนก็ไม่ได้ทำสต็อกค่ะแต่นี้จะไปเชียงใหม่เนาะนมแม่ล้วนครับ